ปู่ย่าล่องเรือหาปลาทำสวนทำนาอยู่พอกินทานลมตาฟ้านี่คือบ้านของข้าการเดินก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะใช้โอกาสนี้ในการบอกกับพี่น้องว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องราวพวกนี้มันเป็นยังไงแล้วก็จะบอกกับพี่น้องว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับโครงการท่าเรือน้ำลึกปากวาฬาหรือว่าเลขในชุดโครงการรวมๆว่าเลนบริดเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรพวกนี้เราคิดว่านี่คือสิ่งที่เราอยากจะเดินสื่อสารกับพี่น้องแล้วก็เราก็เดินกันด้วยความสงบครับใช้คำสวยๆง่ายๆว่าเดินด้วยรักเพื่อพิทักษ์สองฝั่งทะเลอะไรอย่างเงี้ยทุกวันที่เราแวะเราจะมีเวทีกับพี่น้องตลอดเส้นทางมีทั้งบางส่วนก็มีความรู้สึกว่าน่าจะตัวเองเนี่ยเห็นด้วยกับการสร้างท่าเรือแล้วก็หลายส่วนเหมือนกันที่ก็ไม่เห็นด้วยเนาะก็หลากหลายกันไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราพบชัดเจนเลยก็คือว่าทั้งส่วนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนี่ข้อมูลไม่ชัดกันคือไม่ได้เห็นข้อมูลทั้งหมดของชุดโครงการธรรมชาติสร้างมานี่เราเสียดายมากเราสร้างไม่ได้หรอกแต่ธรรมชาติสร้างได้แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่รักษาสิ่งนี้ไว้ใช่ไหมเราก็จะไม่มีวันที่จะเป็นกลับมาเป็นได้จะต้องสูญเสียสัตว์และพืชมากมายที่อยู่ตามแหล่งน้ำที่หาอยู่หากินนอกเหนือจากสังคมชุมชนพืชสัตว์น้ำป่าธรรมชาติตั้งมาอายุคู่กับดินตาโลต่ำเสียให้จะลดทิ้นพื้นแผ่นดินดีๆจะเป็นทีว่างเปล่าเม็ดทรายถูกกอบเก็บใส่ขวดแก้วสีใสความรักถูกประทับไปบนผืนดินทีละโรยจากปากวาราถึงจะนะคืนรุกเข้ามาพื้นทรายหดหายมีสูญสลายเท่ากับคนรุกรานทางเรือของจิตวิญญาณก่อนเสียงอาสาจะแผ่วลงทางเรือของจิตวิญญาณก่อนเสียงอาสา